ผู้เฒ่าท่านหนึ่งเล่าให้ผมกับไอ้ชาฟังว่าสมัยท่านเป็นเด็กคนในหมู่บ้านจะนิยมทำปลาร้าแล้วเอาเก็บไว้ในไหซึ่งทุกบ้านจะต้องมีไหปลาร้าไว้ปรุงอาหารเพราะมันเป็นอาหารหลักของคนในท้องถิ่นเรื่องนี้เกิดขึ้นเพราะปลาร้านี่แหละครับก่อนฟังฝากกดติดตามช่องไทยสารแนด้วยนะครับเรื่องมีอยู่ว่าป้าเชยแกเป็นแม่ม่ายลูกติด3 คนเป็นชาย2 หญิง1ผู้หญิงเป็นลูกคนเล็กบ้านของป้าเชยจะอยู่ท้ายหมู่บ้านทางทิศตะวันออกหน้าโรงเรียนประจำหมู่บ้านหน้าบ้านของแกตอนนั้นยังเป็นป่าและทุ่งนาสลับกันวันหนึ่งขณะที่แกกำลังขุดหลุมปลูกต้นกล้วยน้ำว้าที่แกเพิ่งได้มา3 ต้นที่ปลายนาของแกบัดดลนั้นจอบที่แกขุดดินลงไปได้2-3 ทีก็กระแทกกับอะไรแข็งๆเหมือนเป็นหินเสียงดังแกรกแกก้มลงไปดูและใช้จอบค่อยๆโกยดินขึ้นมาทีละน้อยสิ่งที่แกเจอคือปากไหโบราณมีฝาครอบอย่างดีป้าเชยดีใจมากเพราะคิดว่าต้องเป็นไหสมบัติอย่างแน่นอนเพราะลักษณะไหมีลวดลายแกะสลักประณีตสวยงามแต่เมื่อเปิดฝาไหออกดูป้าเชยก็ต้องผิดหวังเพราะว่าข้างในว่างเปล่าผิดแต่ว่าข้างในไหนั้นสะอาดมากเหมือนมีคนมาทำความสะอาดไว้ตลอดป้าเชยอุ้มไหโบราณใบนั้นกลับมาบ้านล้างทำความสะอาดทั้งข้างนอกข้างในแล้วก็คว่ำไว้ให้แห้งเมื่อไหแห้งดีแล้วป้าเชยถึงได้รู้ว่าไหใบนี้มีลวดลายสลักสวยงามเป็นเหมือนหินแกร่งและแข็งดูสมส่วนป้าเชยเลยคิดที่จะนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ป้าเชยเอาปลาร้าที่เพิ่งทำหมักไว้ในกะละมังมาใส่ในไหที่สวยงามใบนี้จนเต็มแล้วก็ปิดฝาไว้เช้าของวันต่อมาป้าเชยก็ต้องตกใจเพราะว่าปลาร้าที่ใส่ไว้ในไหใบนั้นมันกระจัดกระจายเต็มพื้นครัวเลยเหมือนมีคนตักคนล้วงออกมาทิ้งเต็มไปหมดใครมาแกล้งกูเป้าวะป้าเชยสะบัดกับตัวเองเบาๆแล้วก็เริ่มทำความสะอาดครัวไฟของแกจนเสร็จสิ้นเรียบร้อยแกเอาปลาร้าที่เหลือในกระมังที่หมักไว้มาใส่ในไหใบนั้นจนเต็มอีกครั้งแกก็เดินเข้าสวนหลังบ้านไปทำงานในสวนของแกตามปกติเช้าวันต่อมาเหตุการณ์ปลาร้าระเบิดเลอะเทอะเต็มบ้านก็เกิดขึ้นอีกคราวนี้เลอะออกมาถึงนอกชานบ้านเลยที่สำคัญไหใบนั้นตะแคงล้มลงปลาร้าหกออกมานอกไหหมดไม่เหลือแม้แต่ตัวเดียวป้าเชยถึงกับหน้าแดงหูร้อนขึ้นมาเลยเพราะแกคิดว่าจะต้องมีคนมาแกล้งตอนที่แกนอนหลับอยู่แน่ๆใครว่าอย่าให้จับได้ก็แล้วกันแกล้งกันแบบนี้แกสะบัดออกมาเบาๆในลำคอแล้วแกก็เก็บกวาดปลาร้าที่หกเลอะเทอะเต็มบ้านด้วยอาการหัวร้อนหัวเสียจนเสร็จสะอาดเรียบร้อยแกนำไหใบนั้นไปล้างแล้วก็เอาคว่ำไว้กะว่าตอนเย็นเอาปลาร้าที่หมักไว้2-3 กะละมังนั้นมาใส่ให้เต็มอีกทีคราวนี้กูจะเอาเข้าไปไว้ในห้องนอนเลยดูสิว่าจะแกล้งได้ไหมกลางดึกของคืนนั้นป้าเชยก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาเมื่อได้ยินเสียงคลุกคลักคลุกคลักอยู่ทางที่แกตั้งไหใบนั้นไว้แกค่อยๆลุกขึ้นนั่งมองไปทางไหใบเก่าโบราณนั้นลูกๆของแกทั้ง3 คนก็ตื่นขึ้นมาลุกขึ้นมานั่งและมองไปทางทิศที่มีเสียงคลุกคลักคลุกคลักอยู่นั้นป้าเชยและลูกๆมองเห็นไหใบนั้นโยกไปโยกมาเหมือนว่ามันจะล้มลงแต่มันก็ไม่ล้มแล้วทั้ง4 คนก็มองเห็นปลาร้ากระเด็นออกมาจากไหทีละตัว2 ตัวจนปลาร้ากระเด็นกระดอนเลอะไปทั่วรอบๆไหเก่าโบราณใบนั้นแล้วสิ่งที่ทุกคนต้องตกตะลึงตาค้างขยี้ตาตัวเองไปมานั่นคือ
มีมือของคนโผล่ออกมาจากไหเป็นมือสองข้างแล้วก็ค่อยๆโผล่ยาวออกมาต่อจากนั้นก็เป็นหัวของคนค่อยๆโผล่ตามมือออกมาไม่นานก็ปรากฏเป็นร่างคนโผล่ออกมาจากไหครึ่งตัวไม่นานร่างนั้นก็ค่อยๆก้าวออกมาจากไหมายืนอยู่ข้างนอกไหแล้วก็เอาสองมือจับไหใบนั้นยกขึ้นเทปลาร้าออกมาจากไหจนหมดทั้ง4 คนมองด้วยความตกตะลึงพลึงเพลิดจะร้องก็ร้องไม่ออกจะพูดอะไรก็พูดไม่ได้แต่มองด้วยความหวาดกลัวจากแสงตะเกียงที่จุดตั้งไว้หน้าประตูทั้ง4 คนมองเห็นว่าคนที่ออกมาจากไหโบราณเก่าใบนั้นเป็นหญิงสาวในชุดไทยสบายเฉียงไหล่สีชมพูอ่อนๆผมยาวตัวของหญิงสาวคนนี้เหมือนเรืองแสงน้อยๆทำให้มองเห็นใบหน้าได้อย่างชัดเจนใบหน้าของเธอเรียวสวยได้สัดส่วนเมื่อเธอจับไหใบนั้นเทปลาร้าออกหมดแล้วก็ก้าวขาเข้าไปในไหใบนั้นเธอทำได้ง่ายๆเหมือนปูเฉฉวนเข้าไปอยู่ในเปลือกหอยฉะนั้นแต่ก่อนที่เธอจะมุดลงไปในไหใบนั้นทั้งตัวเธอก็หันหน้ามาทางทุกคนกล่าวขึ้นด้วยเสียงดุๆว่าพรุ่งนี้เอาไหไปล้างเอากลิ่นเหม็นๆนี้ออกให้หมดแล้วนำไหไปฝังไว้ที่เดิมไม่งั้นกูเอาตายแน่พูดจบเธอก็มุดหายเข้าไปในไหโบราณใบนั้นเมื่อผู้หญิงคนนั้นหายเข้าไปในไหหมดทุกคนก็โผล่เข้ากอดกันตัวสั่นพูดว่าผีผีผีอยู่จนรุ่งเช้าทั้ง4ก็นำไหใบนั้นไปล้างทำความสะอาดจนไม่มีกลิ่นปลาร้าแล้วช่วยกันนำไหใบนั้นไปฝังไว้ที่เดิมเมื่อผู้เฒ่าเล่าจบไอ้ชาก็ถามขึ้นว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นใครหรือครับผู้เฒ่ามองหน้าไอ้ชาแล้วก็ตอบว่าน่าจะเป็นวิญญาณที่สิงอยู่ในไหโบราณใบนี้มีผู้เฒ่าหลายคนสมัยนั้นบอกว่าไหนี้น่าจะเป็นไหทองคำแต่เจ้าของเก่าของทองคำเหล่านั้นอาจจะมาเอาทองไปหมดแล้ววิญญาณหญิงสาวคนนั้นก็น่าจะเป็นคนเฝ้าทองแต่ยังไปไหนไม่ได้เพราะยังไม่ถึงเวลาเลยอยู่ในไหเก่าโบราณใบนั้นเพื่อรอเวลาไปผมกับไอ้ชามองหน้ากันแล้วผมก็คิดไปว่าไหแม้ว่าจะขึ้นชื่อว่าไหแต่มันก็ไม่ได้เป็นไหที่จะต้องใส่ปลาร้าอย่างเดียวนะครับมันอาจจะใช้ประโยชน์อย่างอื่นด้วยก็ได้เมื่อฟังจบแล้วฝากกดติดตามช่องไทยสารแนด้วยนะครับคลิปหน้าผมจะนำเรื่องที่ได้รับฟังจากคนเฒ่าคนแก่โบราณมาเล่าให้ฟังกันอีกนะครับสุดท้ายขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่านมีแต่วันที่ดีมากถึงมากที่สุดในทุกๆวันเลยนะครับ